และนี่คือเครื่องเป่าใบไม้ไร้สายจาก Masaru SCBL 900 ครับตัวเครื่องนะครับมีความเร็วลมอยู่ที่ 28,000 รอบต่อนาทีและมีความเร็วลมอยู่ที่ 85 เมตรต่อวินาทีครับได้เป็นแบตเตอรี่ของ Power Turbo 20 โวลต์ 4 แอมป์ไปแบบนี้ใช้งานได้ยาวนานครับใช้ง่ายแบบนี้เลยครับสำหรับพี่ๆคนไหนที่สนใจเครื่องเป่าใบไม้ไร้สายของ Masaru สามารถคลิกคำสั่งซื้อที่ด้านล่างของคลิปนี้ได้เลยครับ